เทปนี้เราจะมาจัดอันดับชิปนักห้องบ้านนาน้องใหม่ที่แจ้งเกิดกับเพลงทำอีที่เฮ็ดยอดวิวสูงถึงล้านวิวภายใน1ปีจะมีไผแดมาฮู้นำกันอันดับ1พลอยไพรินนิพนธ์สาวน้อยสายเลือดศิลปินที่แจ้งเกิดด้วยผลงานเพลงซาดหน้าบ่มีซึ่งตอนนี้มียอดวิวสูงถึง5ล้าน5แสนวิวภายใน1ปีซึ่งปล่อยเพียงแต่ออดิโอในช่อง YouTube NKS Music ซาดหน้าบ่มีนี่ได้บ่น้อยอันดับ2มิลินดาสีสัมพันธ์กับผลงานเพลงอ้ายเคยมีเมียน้องบ่เสียใจตอนนี้ยอดวิวได้2ล้าน6แสนวิวจากค่ายเพลงจำปาสตูดิโออ้ายเคยมีเมียแต่เสียเขาไปหลายปีอันดับ3สายฝนท้องปัสเตอร์เน็ตไอดอลชื่อดังที่หันมาฮ้องเพลงกระแสก็แฮงทุกเพลงแต่แฮงที่สุดก็เป็นเพลงที่ใช้เวลาเพียงแต่3เดือนเพลงคิดฮอดเต่าปอนซึ่งตอนนี้ได้ยอดวิวสูงถึง2ล้านไปอยู่แล้วสำหรับเพลงนี้มันอยู่ในช่อง YouTube KX Music ตอนเห็นน้องไรหัวใจมีแฮงทำงานอันดับ4ล่าลูกหมากนาวกับผลงานเพลงน้ำตาเมียเก่าภายใน5เดือนได้ยอดวิวสูงถึง1ล้าน9แสนวิวในช่อง YouTube My Studio ซ่อนความซ้ำไว้ในใจเศร้าอันดับ5คิดถึงบ้านซึ่งห้องโดยสุริต้าก็มียอดวิวสูงถึง1ล้าน3แสนวิวภายใน11เดือนซึ่งสังกัดยุคค่ายลาวเพลินมิวสิกครั้งใดคิดฮอดก็น้ำตานองอันดับ6ลิต้าลูกมะนากับผลงานเพลงตัวน้องเฮ็ดหยังที่มียอดวิวสูงถึง1ล้าน3แสนวิวภายใน1ปีในช่อง YouTube My Studio ตัวน้องเฮ็ดหยังบ่ฮักจริงจังคือเมาอันดับ7นุ่มต้นจุกภาวันก็มาแจ้งเกิดกับเพลงช่วยแบ่งเวลาที่มียอดวิวสูงถึง1ล้าน1แสนวิวภายในเวลา9เดือนจากซ่องหมายสตูดิโอถึงอยู่ไกลแต่ใจคิดฮอดเสมออันดับ8ซีน่าอันนิดากับผลงานเพลงอย่าทิ้งน้องไปจากค่ายเพลงที่เครียดสังเราซึ่งตอนนี้รวมๆกันก็เกือบ1ล้านวิวแล้วภายในเวลา5เดือนและเพิ่นก็ยังมีผลงานใหม่ออกมาอีกเพลงขอบใจด้วยอ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วหักก็หักคือเก่าคิดฮอดก็คิดอันดับ9เจมปานีกับผลงานเพลงเหตุผลที่จากที่ปล่อยออกมาตอนนี้9เดือนยอดวิวแกจะฮอดหลักล้านแล้วและถ้าฮอดล้านยำใดมีแผนว่าจะปล่อยผลงานเพลงที่2ออกมาอย่างแน่นอนให้คนจนจนจังอายอยู่กับงัวกับควายกลางทงอันดับ10เมฆาสินธนูที่แจ้งเกิดกับผลงานเพลงเบาเกือบแตะซึ่งมียอดวิวรวมกัน8แสนกว่าวิวแถมมีงานคอนเสิร์ตเรื่อยๆซึ่งบ่ฮอดปีนุ่มเมฆาก็มีผลงานออกมาถึง4ผลงานเพลงจากสังกัดที่เข้มสาวลาวเจ้านั้นงามปานนี้ผู้ใดที่บ่หลงไหลก็ต้องจับตาเบิ่งซิปนักห้องน้องใหม่บ้านนาว่าอนาคตจะมีผู้ใดแดที่ก้าวมาเป็นนักห้องแถวหน้าเมืองลาวคือกับรุ่นอ้ายรุ่นเอ้ยซึ่งผลงานและเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์กับเส้นทางนักห้องซุปเปอร์สตาร์บ้านนาน้องบ่แม่นนางฟ้าอ้ายก็บ่แม่นพระอินทร์เป็นคนติดดินไงงองสิสมงงมอง